น้ำขุ่นขนาดนี้หน้าม้ากูยุ่งไปหมดแล้วรีบใส่เมทิลีนบลูหน่อยสิมัวแต่มองอยู่ได้จะให้กูว่ายแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนวะเห็นกูว่ายสายไปมาเนี่ยไม่ได้เต้นโชว์นะกูขันยิกจะไม่ไหวแล้วรีบหยดเมทิลีนบลูฆ่าเชื้อเดี๋ยวนี้ก่อนกูจะสุดหนักไปมากกว่านี้เอาไอ้เปียกนี่มาทำไมน้ำยังไม่เคลียร์เลยนะเว้ยรีบแช่เมทิลีนบลูก่อนสิจะให้กูว่ายอยู่ในน้ำขุ่นๆแบบนี้อีกนานแค่ไหนเดี๋ยวก็พากันป่วยหมดหรอกกูใกล้ขิดแล้วไม่ได้หลับโว้ยจะปล่อยกูนอนนิ่งแบบนี้จริงๆเหรอรีบจัดการน้ำแล้วค่อยใส่เมทิลีนบลูมาช่วยกูหน่อยก่อนที่กูจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกนะหยุดมองหน้ากูได้แล้วไปกดตะกร้าเอาเมทิลีนบลูมาเดี๋ยวนี้สั่งจะรอให้กูแย่กว่านี้ก่อนหรือไงรีบจัดการก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไป